그래서 여러분, 희망이 없을 때 유일한 희망은 희망을 가는. 네, 승급회 받으시고요. 네, 너무나 축하드립니다. 꿈에 그리던 5천만 원이시죠? 네, 승급 프로모션 현금 5천만 원 지급되고 있습니다. 윤현주를 만나볼게요.ผมทำธุรกิจด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมไม่รู้สึกอายเลยครับผลลัพธ์ที่ได้คือผมประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วพาร์ทเนอร์หลายคนที่ทำงานกับผมก็ประสบความสำเร็จครับแล้วคนขับรถบัสที่แนะนำเครื่องสำอางอะโทมี่ให้ผมคุณคิดว่าเขาเป็นยังไงครับกลายเป็นสมาชิกรับรายได้6 ล้านบาทต่อปีครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับสมาชิก Crown Leaders Club Crown Master โนจองกูค่ะ사디캅. 네, 여러분 반갑습니다. 크라운 마스터 노정구 인사드립니다. 예, 오늘 승급하신 우리 모든 사장님들 승급을 진심으로 축하드립니다. 잘하셨습니다. 제가 태국 석세스에 작년 3월 달에 참석한 것 같은데 한 1년 6개월 만에 왔는데 와, 태국 분위기 짱입니다. 예, 이제 태국이 본격적으로 앞으로 나아갈 것입니다. 빠른 속도로 발전할 것입니다. 여기서 많은 부자들이 나오시게 될 겁니다. 혹시 오늘 이 자리가 처음 오신 분 손 한번 들어봐 주실까요? 와, 예. 한 20% 정도는 처음 오신 것 같습니다. 우리 이분들 잘 오셨다고 뜨거운 환영의 박수 부탁드립니다. 예, 그리고 이렇게 애터미를 만나서 애터미 사업을 함께 하신 우리 사장님들 여러분들 애터미를 만난 것을 진심으로 축하드리고 여러분들은 행운하라고 이렇게 말씀드리고 싶습니다. 아무나 애터미 사업이 들리고 아무에게나 애터미 사업이 보이지 않습니다. 선택된 사람만이 애터미로 부자 될 운명인 사람만이 애터미 사업이 보이고 들리는 것입니다. 저는 애터미 사업을 만난 지 올해 16년 차입니다. 애터미 하기 전에는 서울 강남에서 호텔을 하고 있었습니다. 대한민국의 부자들의 1% 안에 들어가는 부자의 삶을 살고 있었습니다. 그랬던 제가 애터미를 만난 순간 제가 하고 있던
호텔 사업보다 애터미 사업이 더 크게 느껴져서 호텔을 가감히 정리하고 애터미 사업을 시작했습니다. 사람들은 도대체 왜 그러냐고, 미쳤냐고 저에게 말리고 난리를 했습니다. 근데 제 눈에는 제가 하고 있던 호텔 사업보다 애터미 사업이 더 크게 보이는 걸 어떻게 합니까? 작은 사업을 계속 해야 되니까 큰 사업을 얼른 바꿔야 됩니까? 큰 사업을 해야 된다는 말씀이시죠? 근데 여러분 생각해 보세요. 애터미가 MLM인데 MLM은 다 싫어하는데 어떻게 MLM이 호텔 사업보다 클 수 있냐고요. 그런데 저하고 제 눈에는 애터미 사업이 훨씬 더 크게 보였기 때문에 제가 애터미를 선택한 겁니다. 그럼 하고 있던 호텔이 잘 안 됐나 보다, 그래서 호텔로 바꿨나 보다, 그것도 아닙니다. 잘 되고 있었습니다. บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อสงสัยโรงแรมที่ผมทำคงกำลังเป็นไปได้ไม่ดีอยู่กำลังไม่ดีอยู่ก็คงเปลี่ยนนะสิไม่ใช่ครับตอนนั้นก็ยังดีอยู่ครับ 그런다고 호텔 사장이 호텔 일이 별로 어려운 일도 아닙니다. 호텔 사장은 별로 할 일이 없습니다. แล้วก็การเป็นเจ้าของโรงแรมนะครับไม่ได้มีอะไรยากเลยครับเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ 그러니까 돈은 잘 벌리고 시간은 많고 그러니까 여행 다니고 골프 치러 다니고 이게 제 일이었습니다. นะครับเงินก็หาได้เยอะนะครับเวลาก็มีมากมายผมสามารถไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปตีกอล์ฟได้สิ่งนี้คืองานของผมครับ 그러니까 저는 호텔에 출근하는 날보다 골프장으로 출근하는 게 훨씬 많았습니다. นะครับวันที่ผมนะครับไปทำงานด้วยการตีกอล์ฟเนี่ยเยอะกว่าวันที่ผมไปทำงานที่โรงแรมอีกครับ 그리고 특히 이제 해외 많이 이거 태국이나 필리핀이나 베트남이나 인도네시아 등 이 동남아 쪽으로 골프를 치러 자주 많이 왔습니다. นะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับรวมไปถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียผมมาตีกอล์ฟบ่อยมากครับ 그리고 한국은 겨울에는 추우니까 태국에서 저 치앙마이 쪽에서 한 달 정도 살기를 계속 매년 겨울마다 그렇게 그런 삶을 아주 여유로운 삶을 살고 있었습니다. นะครับแล้วพอเวลาที่เกาหลีหนาวนะครับผมก็มาที่เชียงใหม่ประเทศไทยครับมาอยู่แบบครั้งหนึ่งเดือนมาแบบนี้ทุกปีผมมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ครับ 그런데 제가 애터미를 만나서 애터미가 앞으로 해외에 많이 나간답니다. นะครับแต่พอผมได้เจออะโทมี่นะครับเขาบอกว่าอะโทมี่เนี่ยต่อไปจะออกไปต่างประเทศเยอะมาก 아 그러면은 내가 반드시 태국에 큰 조직을 만들어야겠다라고 그때 초창기에 그런 생각을 했었습니다. นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงแรกผมก็เลยคิดว่าผมนะครับจะต้องสร้างสายงานที่ประเทศไทยให้ใหญ่ที่สุดให้ได้ 왜 그랬냐면 다른 나라들보다 저는 유독 태국을 더 좋아했어요. เพราะอะไรครับเพราะผมชอบประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นมากๆครับ 그래서 저기 치앙마이부터 칸차나부이, 까오야이 국립공원, 촌부리, 나용, 파타야, 남차방 등을 다니면서 골프를 즐기고 태국 사람들의 선한 모습에 굉장히 많은 감동을 했습니다. นะครับตั้งแต่เชียงใหม่นะครับผมไปกาญจนบุรีไปเขาใหญ่ไปชลบุรีระยองแหลมฉบังนะครับรวมไปถึงหลายๆที่นะครับและผมก็ได้เห็นความดีของคนไทยผมรู้สึกประทับใจมากครับ 그래서 태국의 골프장이 너무 예뻐서 남차방 시시 골프 멤버십 회원권도 가지고 있었습니다. นะครับผมรู้สึกว่าที่สนามกอล์ฟประเทศไทยสวยมากเลยนะครับผมก็เลยได้ไปสมัครสมาชิกรายปีนะครับของแหลมฉบัง CC ไว้ครับ 그런 풍요로운 삶을 여유로운 삶을 살고 있던 제가 애터미를 선택했다. แต่ผมนะครับที่มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีชีวิตที่มีความสบายอย่างนั้นแต่เลือกอะโทมี่ครับ
제가 미친 거예요? 제대로 보는 눈이 있는 거예요? คิดว่าผมบ้าหรือผมมองได้ถูกแล้วครับเชเดโดเอพูนึงกม 그렇죠. 자, 예, 제대로 보는 눈이 있다는 분은 정말 애터미 사업을 정확히 보고 계신 분입니다. คนไหนที่บอกว่าผมมองได้ถูกต้องแล้วนะครับแปลว่ามองธุรกิจอะโทมิได้อย่างชัดเจนอยู่ครับ 저에게 애터미 정보를 주신 분은 우리 호텔 버스 기사였습니다. คนที่ให้ข้อมูลอะโทมิของผมนะครับก็คือคนขับรถบัสครับของโรงแรม 우리 기사님이 사장님한테 와서 MLM을 이야기하려니까 겁이 났을까요? 안 났을까요? การที่คนขับรถนะครับจะมาคุยกับเจ้าของโรงแรมคิดว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัวครับ 그래서 8개월 동안을 고민을 했답니다. เขาก็เลยบอกว่าเขานะครับคิดนานอยู่ตั้ง 8 เดือนครับ 그런데 회장님 강의 속에서 지 맘의 법칙 내 맘의 법칙 있죠? 그 말씀을 듣고 용기를 내서 저한테 왔답니다. นะครับแต่พอได้ฟังคำบรรยายของท่านประธานใช่ไหมครับที่กฎของใจเขากับกฎของใจเราพอเขาฟังตรงนั้นปุ๊บเขาก็เลยมีความกล้าแล้วก็มาหาครับ 근데 덜덜덜덜 떨고 오셨어요. แต่เขามาเลยแบบสั่นๆๆมาเลยครับ 그런데 저는 그분이 평상시에 참 선하고 착하신 분이라는 걸 제가 잘 압니다. แต่ผมก็รู้นะครับว่าคนนี้ที่ปกติแล้วเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากครับ 그래서 그분이 저에게 6종 화장품과 4종 이브닝 케어 세트를 이렇게 선물로 주면서 사모님, 저희 부인 아내에게 한 번만 써보게 해달라고 3번이나 간곡히 부탁합니다. นะครับตอนนั้นนะครับเขาให้ของผมเป็นของขวัญนะครับก็คือ Atomy Six System แล้วก็ Evening Care 4 Set นะครับให้เป็นของขวัญแล้วก็บอกว่าขอให้ภรรยาของผมเนี่ยลองใช้สักครั้งหนึ่งเขาขอร้องอย่างนี้ถึง 3 ครั้งครับ 근데 저는 그걸 받았을 때 우리 와이프에게 제가 늘 랑콤이나 샤넬이나 이런 화장품을 선물로 항상 해줬거든요. แต่ตอนที่ผมได้รับตอนนั้นนะครับผมให้เครื่องสำอางนะครับไม่ว่าจะเป็นลังโคมนะครับหรือชาแนลเป็นของขวัญกับภรรยาผมอยู่แล้วครับ 그런데 이런 제품 안 쓸 것 같아서 우리 커피숍의 여직원을 줘야겠다고 생각하고 있는데 또다시 한번 꼭 부탁한다고 이렇게 이야기하는 거예요. แต่ครับตอนนั้นผมกล่าวว่าคิดว่ายังไงเนี่ยภรรยาของผมคงจะไม่ใช้นะครับก็เลยคิดว่าจะเอาเครื่องสำอางตัวนี้ไปให้พนักงานร้านกาแฟที่เป็นผู้หญิง แต่คนนั้นเขาก็มาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าขอเถอะนะขอให้ช่วยใช้สักครั้งเถอะ 그래서 제 아내에게 쓰도록 갖다 줬는데 제 아내가 썼을까요? 안 썼을까요? ผมก็เลยนำไปให้ภรรยาผมใช้คิดว่าเขาใช้หรือไม่ใช้ครับ 쓰는 걸 당연히 거절했죠. ยังไงเขาก็ต้องปฏิเสธแน่ๆครับ 그래서 우리 기사님이 꼭 부탁했다. 착한 기사님이. 그러니까 주시는 분 성의도 있으니까 한 번만 써봐라고 내가 이야기를 했습니다. นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปบอกเขาเนี่ยคนที่ให้มาเป็นคนขับรถนิสัยดีมากเขาอุตส่าห์มีความตั้งใจให้ยังไงขอให้นะช่วยใช้สักครั้งเถอะ 저 착하죠? ผมนิสัยดีใช่ไหมครับ 꼭 써보기라고 부탁 약속했잖아요. 약속을 지켰습니다. เพราะผมเนี่ยเขามาขอร้องให้ผมลองใช้สักครั้งหนึ่งแล้วผมก็ทำตามคำสัญญาครับ 그 결과 애터미를 내가 알아본 거예요. เรื่องผลนับตรงนั้นนะครับทำให้ผมได้มองเห็นอะโทมี่ครับ 제 아내가 쓰기는 쓰는데 얼굴에도 안 바르고 팔뚝에다 바르더라고요. ตอนนั้นภรรยาผมใช้นะครับแต่ไม่ได้ทาที่หน้าแต่ทาที่แขนครับ 그런데 그 느낌이 너무 좋아서 용기를 내서 얼굴에 받습니다. นะครับแต่ตอนนั้นเขารู้สึกพอรู้สึกดีเนี่ยเขาก็เลยลองกล้าดูสักครั้งครับทาที่หน้าดูครับ 근데 그동안에 그 비싼 고가의 화장품, 명품 화장품보다 이 애터미 화장품이 훨씬 좋아버린 거예요. นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเขานะครับรู้สึกชอบอะโทมี่นะครับมากกว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมต่างๆที่เขาเคยใช้อีกครับ 제 아내가 깜짝 놀란 거예요. 이름도 모르는 성도 모르는 처음 보는 화장품이 어떻게 명품 화장품보다 훨씬 좋냐고요. นะครับภรรยาของผมตกใจมากเลยครับเครื่องสำอางที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไม่รู้จักชื่อนามสกุลมาก่อนแต่ดันดีกว่าเครื่องสำอางแบรนด์เนม 그래서 저도 왜 이렇게 좋은 제품이 가격이 왜 이렇게 싼가를 저도 궁금해졌습니다. ทำนั้นนะครับผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาครับว่าของที่ดีแบบนี้ทำไมถึงขายในราคาถูก 그래서 처음 오신 우리 사장님들처럼 저도 한국에서 열리는 이런 세미나에 참석했습니다. ดังนั้นนะครับผมก็เลยไปเข้าร่วมงานสัมมนาที่เกาหลีนะครับเหมือนกับนักธุรกิจหลายๆท่านในวันนี้ที่มาเป็นครั้งแรกครับ 그런데 왜 이렇게 좋은지를 알게 됐고 이렇게 좋은 제품이 왜 이렇게 싸게 파는지를 알게 되면서 제가 쇼크를 받았습니다. นะครับตอนนั้นนะครับผมก็ได้รู้นะครับว่าทำไมของที่ดีแบบนี้ถึงขายในราคาที่ถูกพอผมรู้ผมรู้สึกช็อกครับ 세상에 좋은 제품은 다 비싸고 안 좋은 제품 쌉니다. 그런데 애터미라는 회사는 세상에서 유일하게 좋은 제품을 싸게 파는 이런 회사였습니다.
ในโลกนี้นะครับของแพงของดีจะขายแพง ของไม่ดีจะขายถูก แต่อะโทมี่นะครับเป็นสิ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในโลกที่เอาของดีมาขายในราคาถูกครับ 좋은 제품 싸게 판다, 좋은 제품 싸게 판다고 에테미가 이야기하니까 여러분들 อะโทมี่นะครับบอกเลยนะครับว่าเอาของดีมาขายในราคาถูก 에테미 말고 다른 회사에서 이렇게 좋은 제품을 싸게 파는 회사 있나요? นอกจากอะโทมี่แล้วทุกคนคิดว่ามีบริษัทอื่นที่ทำแบบอะโทมี่นะครับเอาของดีมาขายในราคาถูก 에테미가 유일합니다. อะโทมี่เป็นแห่งเดียวครับ 자, 제가 호텔을 그만두고 에테미를 하게 된 가장 결정적인 이유는 좋은 데 쌌습니다. เหตุผลหลักเลยนะครับที่ทำให้ผมตัดสินใจเลิกทำธุรกิจโรงแรมมาทำอะโทมี่ก็คือของดีและเอามาขายถูกครับ 그런데 두 번째는 이 좋고 싼 제품이 물 박한길 회장님의 경영자의 경영 능력으로 탁월한 경영 능력으로 이렇게 좋은 제품이 싸게 판매가 된다는 것을 알게 됐습니다. และอันที่สองก็คืออะไรครับผมได้รู้นะครับว่าสิ่งของที่ดีเหล่านี้ขายในราคาที่ถูกเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับจากความสามารถในการบริหารของท่านประธานปาร์คทำให้ผมได้รู้ตรงนี้ครับ 그리고 집에 가서 에테미에 대해서 한 45일 동안 자세히 알아보기 시작합니다. หลังจากนั้นนะครับผมก็กลับบ้านไปแล้วก็เริ่มทำการศึกษาอะโทมี่อย่างละเอียดเป็นเวลา 45 วันครับ 에테미에 대해서 알아보면 알아볼수록 이 사업이 더 크게 보이는 거예요. ยิ่งรู้จักอะโทมี่มากเท่าไหร่ผมยิ่งมองเห็นธุรกิจนี้ใหญ่ขึ้นมากเท่านั้นครับ 자꾸 에테미로 몸이 가는 거예요. นะครับร่างกายของผมวิ่งหาแต่อะโทมี่อย่างเดียวครับ 그래서 서둘러서 호텔을 정리합니다. ดังนั้นผมก็เลยนะครับตัดสินใจอย่างเร็วนะครับที่จะเลิกทำธุรกิจโรงแรมครับ 그 좋아했던 골프 회원 멤버십권도 2개를 갖고 있는 거 다 팝니다. นะครับตอนนั้นนะครับกอล์ฟนะครับรวมไปถึงสมาชิกเมมเบอร์ชิพต่างๆที่ผมชอบมากผมก็ขายหมดเลยครับ 그리고 모든 우선순위를 에터미로 했습니다. นะครับแล้วก็ผมอะโทมี่นะครับมาตั้งเป็นอันดับหนึ่งครับ 그런데 사업이 쉬웠을까요? คิดว่าธุรกิจจะง่ายไหมครับ 다 반대했습니다. มีแต่คนคัดค้านกันหมดครับ 한국은 이거 태국보다 ML에 대한 거부감이 훨씬 강한 나라입니다. ประเทศเกาหลีนะครับเป็นประเทศที่มีความรู้สึกต่อต้าน MLM มากกว่าประเทศไทยมากครับ 그러면 이 사업이 안 돼야 되잖아요. ดังนั้นธุรกิจนี้ก็คงจะต้องทำไม่ได้ใช่ไหมครับ 그래서 저는 그들이 내가 본 애터미를 몰라서 그런다. 시간 속에서 오해는 이해로 바뀔 것이다 라고 하면서 꾸준히 한 사람 한 사람 내가 본 애터미를 제품으로 알려가기 시작했습니다. ดังนั้นครับผมก็เลยคิดว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยไม่รู้จักอะโทมี่และผมก็คิดว่าเวลานะครับจะเปลี่ยนจากความเข้าใจผิดเป็นความเข้าใจ ดังนั้นนะผมก็เลยนะครับเอาสิ่งที่อะโทมี่ที่ผมรู้จักไปหาพวกเขาแต่ละคนโดยใช้เป็นผลิตภัณฑ์ครับ 처음에는 100명한테 이야기하면 다 100명이 반대를 했습니다. ตอนแรกนะครับคุย100 คนคัดค้านหมดเลยครับ 여러분도 그랬죠? 처음에는 ทุกคนก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับในครั้งแรก 여기 계신 여러분들 처음에 애터미 딱 듣고 와 이거 대박이네 나 애터미 해야지 이런 사람 과연 손 한번 들어봐 주십시오. มีใครบ้างไหมครับที่ฟังปุ๊บเฮ้ยเราต้องทำอะโทมี่นี่ดีจริงถ้ามีอย่างนี้ยกมือหน่อยครับตั้งแต่ครั้งแรกเลย 와 대단하시네. นะครับเก่งมาก 이분들은 ครับ 저보다 더 똑똑한 것 같아. คนเหล่านี้นะครับสงสัยเก่งกว่าฉลาดกว่าผมมากเลยครับ 이분들에게 박수. ปรบมือหน่อยครับ 아 저도 처음에는 이런 일을 하는 사람들을 굉장히 싫어했어요. ตอนแรกนะครับผมก็ไม่ชอบคนที่ทำงานแบบนี้เหมือนกันครับ 세상에 할 짓 없어서 MLM을 하냐. ในโลกนี้ไม่มีอะไรทำเราถึงมาทำ MLM 그랬던 사람이에요. ผมเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนครับ 에 그래요? 우리 MLM 다 싫어하죠? ทำไมล่ะครับทุกคนส่วนมากจะไม่ชอบ MLM ใช่ไหมครับ 기존의 MLM은 안 좋은 제품을 비싸게 쓰게 합니다. 누구에게? 내 가족과 친구들에게. 그러니까 그들에게 손해를 끼칩니다. 남들에게 손해 끼친 일은 절대 잘 될 수 있다 없다? 잘 될 수가 없다. นะครับเพราะอะไรครับเพราะบริษัท MLM ดั้งเดิมนะครับเอาของที่ไม่ดีนะครับมาขายในราคาแพงขายให้ใครขายให้เพื่อนขายครอบครัวเราทำให้เพื่อนกับครอบครัวเราเนี่ยเกิดความเสียหาย การที่ทำให้คนอื่นเสียหายเนี่ยคิดว่าไปได้ดีหรือไปไม่ได้ครับ 맞아요? ใช่ไหมครับ 근데 에테미는
내 가족과 친구들에게 이익이에요, 손해예요? แต่อะโทมี่นะครับเป็นกำไรหรือเป็นข้อเสียกับครอบครัวหรือเพื่อนเราครับอีกเทนึงกับนี้ 바로 이겁니다. 그래서 내 가족과 친구들에게 처음에는 제가 애터미 사업 설명을 했습니다. 그러니까 그들 속에는 그들에게는 MLM만 들리니까 들으려고 들지도 않았습니다. ดังนั้นนะครับตอนที่ผมอธิบายธุรกิจนะครับให้กับครอบครัวและเพื่อนของผมครั้งแรกเนี่ยเขาฟังแต่ MLM แล้วเขาก็ไม่อยากจะฟังครับ 그래서 애터미가 다른 회사하고 다르다는 것을 알리는 방법은 제품을 쓰게 했습니다. ดังนั้นนะครับวิธีในการที่จะทำให้รู้ว่าอะโทมี่ต่างกับบริษัทอื่นยังไง ก็คือการให้เขาได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ครับ 처음에는 다 쓰는 것을 거절했었는데 제가 본격적으로 제품을 마련해서 찾아다니기 시작했더니 남이 거 써, 남이 거 써, 정말 싸고 좋아, 남이 거 써. 이렇게 하면서 그들에게 직접적으로 강제로 제품을 떠맡겼습니다. นะครับแต่ตอนแรกนะครับพวกเขาก็ปฏิเสธที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปหาเขาเรื่อยๆนะครับแล้วก็บอกว่าเชื่อฉันแล้วใช้เถอะเชื่อฉันแล้วใช้เถอะของดีและถูกของดีและถูกและผมก็กึ่งบังคับให้เขาได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์โดยตรงครับ 그랬더니 한 분 한 분이 오 너무 싸고 좋다, 오 좋다, 오빠 다른 건 없어? 라고 하면서 다른 건 아이템을 늘려갑니다. ดังนั้นนะครับแต่ละคนนะครับก็เริ่มพูดว่าเฮ้ยดีจังเลยใช้แล้วดีจังถูกด้วยพี่มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มไหมหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถที่จะขยายสินค้าเพิ่มได้ครับ 그리고 또 어떤 사람은 직장 동료들로부터 주문을 받아줍니다. นะครับแล้วก็นะครับยังได้รับคนที่รู้จักนะครับยังได้รับออเดอร์นะครับจากคนที่ทำงานมาอีกครับ 그러니까 소비자가 아이템을 늘려가고 소비자가 소비자를 소개해 줍니다. ผู้บริโภคนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มไอเทมนะครับเพิ่มสินค้ากับเขาได้ และผู้บริโภคก็ยังแนะนำผู้บริโภคเพิ่มให้อีกครับ 그러니까 조직이 빨리 늘어날 수밖에 없겠죠. ด้วยอย่างนี้นะครับทำให้สายงานของเราก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างเดียวเลยครับ 그러면서 제가 애터미에 대한 자신감을 갖게 됩니다. ทำให้ผมนะครับเกิดความมั่นใจในอะโทมี่ขึ้นครับ 자, 제가 회장님 강의를 처음 들었을 때 많은 분들은 희망이 없을 때 희망을 가져야 된다라고 이렇게 그런 강의 속에서 애터미 사업을 시작하신 분이 많았습니다. นะครับในการฟังบรรยายของท่านประธานนะครับหลายคนเลยนะครับเริ่มฟังสิ่งที่ประธานพูดว่าเวลาที่ไม่มีความหวังเดียวที่มีได้คือการมีความหวังแล้วก็เริ่มทำธุรกิจครับ 그런데 저는 이 회장님의 이 말씀 일이란 더 이상 다른 일을 안 해도 되는 일을 해야 한다. 다시는 애터미 외에는 다른 일 안 해도 된다. 이런 말씀에 저는 크게 공감을 했습니다. แต่สำหรับตัวผมเองนะครับผมประทับใจมากเลยครับกับคำพูดของประธานที่บอกว่างานคือการที่เราต้องทำงานในสิ่งที่ไม่ต้องทำงานอื่นแล้วพอผมได้ฟังนี้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องทำอะโทมี่และไม่จำเป็นต้องทำงานอื่นอีกต่อไปครับ 저의 첫 직업이 호텔 사장은 아니었겠죠? ซึ่งตำแหน่งแรกของผมก็คงไม่ใช่เป็นตำแหน่งของเจ้าของโรงแรมใช่ไหมครับ 저는 시골에 가난한 농부의 아들로 태어났습니다. ตัวผมเองนะครับตอนแรกเนี่ยเกิดเป็นลูกชายของชาวนาที่แบบจนครับ 부잣집 아들이 아니었어요. ผมไม่ใช่ลูกชายของบ้านที่รวยนะครับ 그래서 저도 직장 생활을 10년 했습니다. ดังนั้นนะครับผมก็ทำงานนะครับเป็นลูกจ้าง10 ปีครับ 그리고 제 사업을 15년 했습니다. 애터미 만나기 전에. แล้วก่อนที่จะรู้จักอะโทมี่นะครับผมก็ทำธุรกิจของผมเอง15 ปีครับ 근데 15년 짧은 세월 동안 저는 운이 좋아서 한 번도 실패하지 않고 계속 성공만 했습니다. นะครับแต่ตลอด15 ปีตรงนั้นผมก็โชคดีนะครับผมไม่เคยล้มเหลวมีแต่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวครับ 부동산 개발업을 사업을 시작했습니다. นะครับผมเริ่มทำจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ 아파트를 짓고 상가를 짓고 이런 일을 하다가 호텔을 지어주게 됐습니다. นะครับเริ่มจากการสร้างนะครับคอนโดเริ่มจากการสร้างตึกร้านค้านะครับหลังจากนั้นก็ได้สร้างโรงแรม 그런데 호텔 지어다 보니까 건축비밖에 안 남아요. 그래서 내가 직접 땅을 사서 호텔을 지어서 영업이 잘 되게 해서 팔아서 영업 프리미엄까지 받아야겠다라고 직접 짓기 시작했습니다. นะครับ
ตอนแรกนะครับในการที่สร้างโรงแรมเนี่ยครับผมก็รู้ได้เลยว่าเราก็จะได้แต่ค่าสร้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไปซื้อที่ดินมา แล้วเราก็สร้างโรงแรมเองแล้วก็เราก็บริหารเราก็จะได้สิ่งที่เยอะกว่านั้นครับ 하나 지어주고 하나 지어줄 때보다 내가 직접 지어서 팔면은 3개 지어준 이익이 나왔습니다. นะครับการที่แทนที่เราจะนะครับสร้างอันเดียวนะครับเราสร้าง3อันแล้วนำไปขายเนี่ยถ้าอย่างนี้ผมก็เลยรู้ได้เลยนะครับว่ามันได้กำไรมากกว่าสร้างให้เขาเนี่ย3เท่าเลยครับ 그러면서 12개 호텔을 지었습니다. ผมก็เลยสร้างโรงแรม12แห่งครับ 그리고 팔았습니다. แล้วก็ขาย 예, 왜 안 망했냐면은 가장 잘 될 때 팔았습니다. ถามว่าทำไมผมถึงไม่เจ๊งครับเพราะว่าผมขายในช่วงที่ตอนนั้นธุรกิจเป็นไปได้ดีอยู่ครับ 사람들은 가장 잘 때면 영원히 잘 때처럼 계속 그 일을 하는데 저는 영원히 잘 되는 건 없다고 생각했습니다. หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าถ้าเกิดไปได้ด้วยดีอยู่คงจะไปได้ตลอด แต่ผมกลับว่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะสามารถเป็นไปได้ด้วยดีตลอดไปครับ 그런데 문제는 제가 결과는 성공했지만은 새로운 것을 시작할 때마다 저는 굉장히 두려웠습니다. ของผมปัญหาคืออะไรครับผลลัพธ์ที่ได้ผมประสบความสำเร็จก็จริง แต่เวลาผมเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ผมกลัวมากครับ 10번 잘하다가 한 번 실패하면 다 이게 무너진다는 걸 저는 알았습니다. ผมรู้นะครับว่าถ้าเราประสบความสำเร็จ10 ครั้งก็จริง แต่ถ้าเราล้มแค่ครั้งเดียวทุกอย่างเหมือนจะพังทลายหมดครับ 굉장히 새로운 거 할 때마다 두려웠습니다. ดังนั้นผมกลัวทุกครั้งที่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆครับ 그 두려움은 저에게 새로운 것을 하는데 굉장히 주저함을 많이 갖게 했습니다. ดังนั้นความกลัวตรงนี้นะครับทำให้ผมลังเลในการที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเสมอครับ 그런데 우리 회장님이 일이랑 이제 더 이상 다른 일을 안 해도 된다 했더니는 นะครับแต่ประธานบอกว่าการทำงานของเราคืออะไรครับ 더 이상 다른 일을 안 해도 되는 일을 해야 한다. ก็คือไม่ต้องทำงานอื่นอีกต่อไป 그러니까 제가 지금 16년째 애터미를 하고 있는 거예요. ก็เลยทำให้ผมนะครับทำอะโทมี่เนี่ยเป็นถึงปีที่16ครับ 자, 제가 애터미를 분석했을 때 ตอนที่ผมวิเคราะห์นะครับอะโทมี่ 경영학에서 기업을 분석하는 방식으로 분석했습니다. นะครับผมได้วิเคราะห์นะครับโดยใช้วิธีการวิเคราะห์การบริหารครับ 어떻게 애터미를 호텔 사업보다 크게 벌 수 있었냐? 그를 궁금하신 분을 위해서 제가 소개해 드립니다. นะครับเขาคงจะมีหลายท่านนะครับสงสัยว่าทำไมผมถึงมองธุรกิจอะโทมี่ใหญ่กว่าธุรกิจโรงแรมผมจะขออธิบายให้นะครับ 제가 애터미 시작했을 때 애터미는 아주 작은 회사. ตอนที่ผมเริ่มทำอะโทมี่เป็นแค่บริษัทเล็กๆครับ 지금의 매출의 100분의 1도 안 된 작은 회사였습니다. นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทเล็กที่มียอดขายแค่1 ใน 100ของเทียบกับปัจจุบันครับ 근데 저는 그 작은 회사가 앞으로 전 세계 유통의 혁신을 일으킬 것이다. นะครับ 라는 확신을 했습니다. แต่ผมมั่นใจนะครับว่าบริษัทเล็กๆเหล่านี้เนี่ยต่อไปนะครับจะสร้างนวัตกรรมนะครับในการที่จะกลายเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าไปทั่วโลก 이 세 가지 때문에 ด้วย3 อย่างนี้ครับ 첫째, 애터미 네트워크 마케팅을 하는 가장 큰 이유는 지속적이고 안정적인 소득과 상속이었습니다. นะครับอันแรกเลยก็คือเหตุผลใหญ่นะครับที่สามารถอะโทมี่ทำได้ก็คือมีการที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปมรดกได้ด้วยครับ 그러면 상속이 되려면은 이 회사가 100년은 가야 됐습니다. ทำไมถึงสามารถส่งต่อได้ครับเพราะบริษัทนี้จะต้องเป็นบริษัทที่อยู่ได้มากกว่า100 ปีครับ 그때는 아주 작은 회사였다니까요. ตอนนั้นที่ผมบอกครับว่าตอนนั้นบริษัทเขาเล็กมากครับ 100년을 가기 위해서는 기본 이 정도 세 가지는 지금 갖추고 있어야 된다. นะครับในการที่จะเป็นบริษัท100 ปี ตอนนี้จะต้องมีพื้นฐานอยู่3 อย่างครับ 첫 번째, 연구 개발 기반이 확보가 돼 있느냐였습니다. อันดับแรกนะครับก็คือการมีสร้างรากฐานนะครับเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาครับ 자, 그때 당시에 애터미는 최고의 좋은 화장품이었습니다. ตอนนั้นนะครับอะโทมี่มีเครื่องสำอางที่ดีที่สุดครับ 근데 앞으로 애터미보다 더 좋은 화장품이 나오면은 애터미는 여기서 멈추면 어떻게 했냐? 내 고객을 다 뺏긴다. 지금보다 더 좋은 제품이 계속 만들어낼 수 있는 그런 R&D 기반이 담보가 돼 있느냐? 이걸 따져봤습니다. นะครับตอนนั้นผมก็คิดนะครับว่าถ้าสักวันหนึ่งนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าอะโทมี่เครื่องสำอางที่ดีกว่าอะโทมี่ออกมาเนี่ยต่อไปผมก็จะต้องเสียลูกค้าของอะโทมี่ไปให้เขาละสิถ้ามีของที่ดีกว่าออกมาเนี่ยจะทำยังไงแสดงว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องมีรากฐานของการวิจัยนะครับ R&D วิจัยและพัฒนาให้ดีครับ 애터미가
아톰이라는 상호를 쓸까요? ทำไมอะโทมี่ถึงใช้สัญลักษณ์การค้าว่าอะโทมี่ครับ 아톰의 뜻은 뭘까요? อะโทมี่อะตอมความหมายของอะตอมคืออะไรครับ ATOM 아톰의 뜻은 뭘까요? ความหมายของ ATOM อะตอมคืออะไรครับ 혹시 아신 분? มีใครรู้ไหมครับ 원자라는 뜻입니다. นะครับตรงนี้นะครับก็คือปรมาณูครับ 즉 한국 원자력 연구원에서 ก็คือการที่สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูของเกาหลี 화장품을 개발하고 해모임을 개발했어요. นะครับเขานะครับได้วิจัยเฮโมฮิมและเครื่องสำอางครับ 한국 원자력 연구는 สถาบันวิจัยพลังงานเกา 핵을 หลี 연구하는 곳입니다. นะครับเป็นสถาบันที่วิจัยปรมาณูครับ 그곳에서 할 일 없어서 화장품을 개발하고 할 일 없어서 건강식품 해모임을 개발했을까요? คิดว่าเขาไม่มีอะไรทำเขาถึงมาวิจัยพัฒนาเครื่องสำอาง ไม่มีอะไรทำถึงมาวิจัยเฮโมฮิมที่เป็นอาหารเสริมเหรอครับ 거기에서 개발한 이유는 민간에서 더 이상 좋게 화장품을 만들 수 없는 기술의 한계점을 핵 기술을 가지고 그걸 극복해내서 기존 화장품보다 500배가 더 들어가는 그 기술을 개발한 겁니다. เหตุผลก็คือนะครับเพราะตอนนั้นนะทางเอกชนนะครับเขาถึงทางตันนะครับในการที่จะมีเทคโนโลยีในการพัฒนาเครื่องสำอางที่ดีครับเขาก็เลยของสถาบันตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยใช้เทคโนโลยีของนิวเคลียร์ปรมาณูตรงนี้นะครับเอาชนะตรงนั้นครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ทำให้ผลิตเครื่องสำอางได้ดีกว่าของเดิมที่เคยมี500เท่าครับ 그러니까 대부분 사람들이 이럽니다. ส่วนมากคนจะคิดอย่างนี้ 화장품 회사 화장품이 더 좋지 어떻게 네트워크 MLM 회사의 화장품이 더 좋을 수가 있냐라고 사람들이 많은 무심을 합니다. นะครับคนจำนวนมากนะคิดเขาจะบอกว่าเครื่องสำอางมันดีแต่เครื่องสำอางของ MLM เนี่ยมันจะดีได้ยังไงส่วนมากเขาจะคิดกันอย่างนี้ครับ 그런데 우리는 다른 회사에서 민간에서 더 이상 좋게 못 만든 기술을 그걸 이겨내고 그것 때문에 한국 원자력 연구소가 화장품을 개발한 거예요. ดังนั้นนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนะครับที่เอกชนทั่วไปไม่สามารถทำได้ เราเอาชนะเขาและก็ยังเป็นเทคโนโลยีนะครับที่สถาบันวิจัยปรมาณูของเกาหลีเป็นคนทำครับ 그런데 아무리 이렇게 좋은 제품이 기술이 있더라도 앞으로 더 좋은 제품 계속 만들어질 수 있는 거예요. 다른 회사에서. นะครับแต่ถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางแค่ไหน แต่บริษัทอื่น ในอนาคตเขาก็สามารถผลิตของที่ดีกว่าได้ครับ 그런데 소비자를 이탈할 수밖에 없는데 어떻게 상속이란 말을 할 수 있느냐라고 저는 그렇게 따져봤습니다. ดังนั้นนะครับผู้บริโภคก็อาจจะสามารถเสียไปได้ ผมก็ได้ดูครับว่ามันสามารถที่จะส่งต่อได้หรือเปล่า 그런데 더 좋은 한국 원자력연구원과 한국 콜마가 애터미의 제품을 주력으로 납품하는 협력업체, 형제업체였습니다. ดังนั้นแต่นอกจากสถาบันวิจัยปรมาณูของเกาหลีนะครับเรายังมีบริษัทโคม่าอีกนะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมมือกับเราเป็นพาร์ทเนอร์นะครับแล้วก็เป็นบริษัทพี่น้องกับเราที่นำสินค้ามาส่งแล้วก็ผลิตให้เราครับ 그때 당시에는 최고 좋은 제품이었지만은 더 좋은 제품이 계속 만들어낼 수 있는 그런 R&D 기반이 담보가 돼 있었습니다. ตอนนั้นนะครับผมรู้ได้เลยว่าเทคโนโลยีนะครับในการวิจัยและพัฒนาตรงนี้เนี่ยสามารถทำของดีๆแล้วก็มีเทคโนโลยีตรงนี้เตรียมพร้อมอยู่ครับ 그 후로 더 팸이 나왔고 그 후로 앱솔루트까지 나왔습니다. หลังจากนั้นนะครับก็เกิด The Frame ขึ้นแล้วก็เกิด Absolute ขึ้นครับ 앱솔루트도 현재는 최고의 제품입니다. ตอนนี้นะครับ Absolute เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดครับ 근데 이 앱솔루트 기술을 따라올 수가 없어요. 지금은. แต่ตอนนี้ไม่มีใครสามารถติดตามวิ่งตามเทคโนโลยีของ Absolute ได้ครับ 그런데 또 다른 앱솔루트를 개발하기 위해서 또 연구가 들어갔어요. แต่ว่าเขาก็วิจัยนะครับที่จะผลิต Absolute อันอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกครับ 그러니까 여러분들은 애터미 제품이 품질이 떨어져서 더 경쟁력을 상실할 이유는 절대 없다는 것을 믿으셔야 됩니다. เรานะครับจะต้องเชื่อนะครับว่าอะโทมี่จะไม่มีวันที่คุณภาพจะตกลง จะไม่มีวันที่ความสามารถในการแข่งขันของอะโทมี่จะตกลงครับ 오케이? 두 번째, 안정적인 생산 기반이 담보되어 있느냐 했습니다. อันที่สองนะครับก็คือการดูว่ามีรากฐานในการผลิตที่มั่นคงหรือเปล่าครับ 그런데 콜마의 우리 모든 화장품은 콜마에서 생산합니다. แต่ของเรานะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเราโคม่าเป็นคนผลิตให้หมดครับ 콜마는 이미 전 세계 9개국의 공장을 가지고 있습니다. โคม่านะครับมีโรงงานผลิตนะครับทั่วโลกครับ 지금은 한국에서 제품을 만들어서 오지만은 앞으로는 전 세계 공장에서 직접 생산하기 위해서 한국에서 화장품 원료를 하루에 100톤씩 생산하는 원료 공장이 만들어졌습니다.
ตอนนี้นะครับอาจจะผลิตที่เกาหลีแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ออกไปต่างประเทศนะครับแต่ต่อไปเนี่ยเขาจะสร้างโรงงานที่ประเทศนั้นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขายังสามารถที่จะสร้างโรงงานที่จะผลิตวัตถุดิบนะครับแบบเป็น100 ตันได้ครับ 이거 태국에도 콜마 공장이 있죠? ที่ประเทศไทยเองก็มีโรงงานโคม่าใช่ไหมครับ 태국의 콜마 공장이 우리가 회원수가 많아지면 앞으로 한국에서 오지 않고 여기에서도 생산한다는 이야기입니다. แปลว่าอะไรครับถ้าของเรานะครับประเทศไทยมีสมาชิกเยอะนะครับต่อไปเนี่ยโคม่าของเราก็จะผลิตเองโดยตรงที่ประเทศไทยไม่ได้มาจากเกาหลีแล้วครับ 대신 원료는 한국에서 옵니다. นะครับแต่ว่าวัตถุดิบก็จะมาจากเกาหลีครับ 세 번째, 경영자 우리 방 계장의 전문성과 도덕성이었습니다. อันที่ 3 ก็คืออะไรครับประธานปาร์คฮันกิวนะครับผมดูความเชี่ยวชาญและศีลธรรมของเขาครับ 자, 처음 오신 분들, 기존에 하신 사장님들은 사업에 있는 우리 방한 계장의 전문성과 도덕성 때문에 애터미 사업에 하고 애터미 사업하면서 비전을 더 크게 보실 겁니다. นะครับสำหรับท่านเดิมนะครับก็คงจะเห็นรู้แล้วครับว่าท่านประธานปาร์คฮันกิวเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีศีลธรรมแค่ไหน เราก็สามารถที่จะมองเห็นธุรกิจได้ใหญ่ขึ้นครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 근데 처음 오신 분들은 우리 박광 회장님의 전문성과 도덕성, 사명감을 꼭 강의를 통해서 여러분들이 보시기 바라겠습니다. แต่สำหรับคนที่มาครั้งแรกนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้รู้นะครับว่าความเชี่ยวชาญนะครับศีลธรรม หรือความพยายามในการทำหน้าที่ของท่านประธานปาร์คเป็นยังไงเนี่ยอยากให้เรียนรู้แล้วก็ฟังผ่านการบรรยายครับ 제가 애터미 사업을 최종적으로 하겠다고 결정한 거는 경영자 우리 박광 회장님의 탁월한 경영 능력과 도덕성 때문이었습니다. นะครับเหตุผลหลักเลยนะครับที่ทำให้ผมตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ก็คือผมดูนะครับศีลธรรม แล้วก็ความสามารถในการบริหารของประธานปาร์คฮันกิวครับ 자, 이렇게 해서 모든 것을 저는 확신을 하고 이 기업이 100년을 가는 기업이 되겠고 정말 3대 상속이 가능한 기업이 되겠다라는 확신을 했습니다. นะครับผมก็เลยมั่นใจนะครับว่าบริษัทนี้นะครับจะเป็นบริษัทที่สามารถที่จะไปต่อได้เป็น100 ปี สามารถที่จะส่งต่อได้3 รุ่นนะครับผมมั่นใจ 그러면서 애터미의 모든 것을 올인했습니다. ผมนะครับก็เลยทุ่มทั้งตัวนะครับทุ่มอย่างเต็มที่ในการทำอะโทมี่ครับ 근데 반대가 심했습니다. แต่ว่าการคัดค้านเต็มไปหมดเลยครับ 근데 시간 속에서 꾸준히 제품으로 알려갔습니다. นะครับแต่ในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับผมทำให้คนอื่นรู้จักด้วยผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์ 그러면서 조직이 확산됩니다. เราก็ทำให้สายงานขยายเติบโตขึ้น 그러면서 저의 1년 소득이 만들어집니다. เราก็ทำให้ผมมีรายได้ใน1 ปีขึ้นมาครับ 저의 1년 소득이 얼마예요? รายได้1 ปีของผมเท่าไหร่ครับ 만 바트네. 100 มันบาทชิมนิด 100만 바트. 1 ล้านบาทครับ 제가 이거 보려고 애터미 한 건 아니겠죠? นะครับผมคงไม่ได้ทำอะโทมี่เพราะอยากได้แค่นี้ใช่ไหมครับ 제 호텔의 한 달 수입도 아니야, 이거는. ตอนถ้าผมทำธุรกิจโรงแรมอยู่นะครับนี่ไม่ใช่รายได้1 เดือนของผมเลยนะครับ 자, 애터미는 나로부터 소비자 집단을 만드는 일입니다. อะโทมี่ของเรานะครับก็คือการสร้างกลุ่มผู้บริโภคต่อจากเราไปครับ 애터미는 노동소득이에요? 시스템 소득이에요? อะโทมี่นะครับเป็นรายได้จากแรงงานนะครับหรือเป็นรายได้จากระบบครับ 시스템 소득. รายได้จากระบบ 시스템 소득은 시스템이 만들어졌을 때 시스템 소득을 받을 수 있는 겁니다. รายได้จากระบบนะครับจะเกิดขึ้นหรือเราได้รับขึ้นเมื่อมีระบบถูกสร้างขึ้นมาครับ 저는 지금 1년 동안은 시스템을 만들어 가고 있는 중입니다. ตอนนี้นะครับผมตลอด1 ปีเนี่ยผมกำลังสร้างระบบไปอยู่ครับ 우리가 망고 나무를 심으면 망고가 몇 년 만에 열려요? ถ้าเราปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นมะม่วงเนี่ยกี่ปีถึงจะออกผลครับ 5년? 5 ปี 5년 맞아요? 5 ปีใช่ไหมครับ 자, 망고 나무를 심으면 5년 동안은 망고가 안 열립니다. ถ้าปลูก 수입이 안 나옵니다. ถ้าปลูกต้นไม้มะม่วง5 ปีนะครับมะม่วงยังไงก็ไม่ออกผลยังไม่ได้รายได้ครับ 맞죠? ใช่ไหมครับ 그런데 5년 동안 망고는 계속 가꾸고 해야 하니까 비용이 많이 들어갑니다. นะครับแต่ตลอด5 ปีนะครับในการปลูกมะม่วงเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลตลอดมีค่าใช้จ่ายครับ 근데 저는 1년 동안 제품을 사서
내 가족과 친구들에게 계속 소개했습니다. นะครับแต่ตลอด1 ปีครับผมซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็มาแนะนำให้กับเพื่อนและครอบครัวของผมตลอดครับ 내 가족과 친구들은 땅이고 애터미 제품은 망고 나무였습니다. นะครับสำหรับผมนะครับครอบครัวและเพื่อนของผมเนี่ยเปรียบได้กับเป็นดิน แล้วก็ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ตรงนี้นะครับเปรียบเหมือนกับต้นมะม่วงครับ 그런데 애터미는 이 소득은 망고 나무를 심고 가꾸는 과정에 애터미는 돈이 수당이 생깁니다. นะครับแต่อะโทมี่ของเรานะครับที่เป็นรายได้ตรงนี้เนี่ยในระหว่างที่เราปลูกนะครับดูแลต้นมะม่วง ตรงนี้เราได้มีรายได้เกิดขึ้นครับ 망고 나무를 심고 가꾸는 과정에는 1년 동안 돈이 나와요, 돈이 들어가요? ตอนที่เราปลูกต้นไม้ต้นมะม่วง1 ปีนะครับกระบวนการเหล่านั้น1 ปีเนี่ยคิดว่าเราได้เงินหรือเราต้องเสียเงินครับ 근데 애터미는 제품을 전달하고 내 망고 나무를 심는데 어떻게 활동비가 나오네요. นะครับอะโทมี่ของเรานะครับในการที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ไปบอกต่อก็คือเหมือนกับปลูกมะม่วงเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรมของเราครับ 망고 나무를 심으면은 잘 가꿔야 되니까 거름이 들어가고 농약도 해줘야 되고 풀도 매줘야 됩니다. 그러면은 돈이 들어갑니다. การที่เราปลูกต้นมะม่วงนะครับเราต้องใช้ทั้งยานะครับใช้ทั้งปุ๋ยดูแลตั้งหลายอย่างนั่นแปลว่าเราต้องมีลงเงินกับมันครับ 애터미는 돈을 받고 하네요. แต่ของอะโทมี่นะครับเราก็เปรียบกับเงินตรงนี้ได้ครับ 오케이? 자, 다른 네트워크 마케팅은 ขายต้นอื่น 절대 제품이 비싸기 때문에 제품을 사면 원금 회수가 돼요, 안 돼요? 원금 회수가 힘듭니다. นะครับเนื่องจากขายตรงอื่นนะครับผลิตภัณฑ์ของเขาแพงการที่เราซื้อแล้วไปขายเนี่ยเราคิดว่าเราได้ทุนคืนไหมครับใกล้ยากครับ 그러니까 제품을 전달할 제품을 사면은 직급을 도전하면은 무조건 망하는 겁니다. ดังนั้นนะครับถ้าเราซื้อผลิตภัณฑ์ไปบอกต่อ หรือเราซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อจะทำตำแหน่งนะครับยังไงเจ๊งแน่ๆครับ 원금 회수가 안 되니까. เพราะเราไม่สามารถได้ทุนคืนครับ 애터미는 다른 네트워크 마케팅의 차이점이 있다면 제품 사면은 바로 좋은데 싸기 때문에 원금 회수가 됩니다. แต่อะโทมี่นะครับจุดที่ต่างกับขายตรงอื่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเราดีและถูกเราสามารถที่จะได้ทุนคืนครับ 가장 큰 차이점이 거기에 있습니다. จุดใหญ่ที่ต่างที่สุดก็คือตรงนี้ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 그런데 심고 가꾸는데 활동비가 나옵니다. นะครับในการที่เราปลูกแล้วก็ดูแลตรงนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับ 저는 3년 동안을 심고 가꾸는 기간으로 생각했습니다. นะครับผมคิดว่าช่วงเวลาในการปลูกแล้วก็ดูแลตรงนี้ของผมคือ3 ปีครับ 망고나무가 사과나무가 5년 만에 열립니다. นะครับต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับต้นแอปเปิลเนี่ยจะออกผลภายใน5 ปีครับ 저는 성질이 급합니다. แต่ผมเป็นคนที่ใส่ใจร้อนครับ 그래서 3년 만에 열리게 한 겁니다. ผมก็เลยทำให้มันออกผลตั้งแต่3 ปีครับ 이 소득은 3년이 돼서 받은 소득입니다. 라이다. 3년 만에 리더스 클럽이 됩니다. รายได้ตรงนี้นะครับเป็นรายได้ที่ผมทำตอนปีที่3นะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่สามารถทำให้ผมเข้า Leader Club ได้ครับ 저는 3년 동안 열심히 심고 가꾸었습니다. ตลอด3 ปีนะครับผมตั้งใจปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้มากครับ 어떻게 뭘 심었냐고요? ผมปลูกอะไรครับ 애터미 제품을 나는 모든 사람들에게 애터미 제품을 다 쓰게 했습니다. ผมเอาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของอะโทมี่นะครับให้ทุกคนใช้ครับ 500명 이상에게 애터미 제품을 쓰게 했습니다. และผมก็ทำให้คนนะครับใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่มากกว่า500 คนครับ 몇 명이요? 500명. กี่คนครับ500 คน 명단 작성을 사업을 하려면 명단 작성하는 거잖아요. การที่เราทำธุรกิจเราต้องร่างรายชื่อใช่ไหมครับ 명단은 사업할 사람을 적는 게 아니고 애터미 제품 쓸 사람을 적었습니다. ไม่ได้เขียนคนที่จะทำธุรกิจนะครับแต่เป็นเขียนคนรายชื่อคนที่จะใช้อะโทมี่ครับ 내가 쓴 500명 중에 제품을 다 쓰게 했습니다. และผมก็ให้คนที่ผมเขียน500 คนใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่หมดเลยครับ 그러니까 어떨까요? 속도가 빨라집니다. แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับความเร็วมันเลยเร็วขึ้นครับ 그들이 자발적인 제휴명을 걸고 자발적으로 아이템을 늘려고 사람을 소개를 해줍니다. พวกเขานะครับเกิดการซื้อซ้ำด้วยตัวเอง เกิดการเพิ่มสินค้าด้วยตัวเอง แล้วก็ยังแนะนำคนให้เพิ่มครับ 그리고 이 사업을 알아먹는 사람을 찾습니다. และผมก็หาคนที่มองเห็นธุรกิจนี้ครับ
그 사람을 데리고 이런 석세스 세미나, 온데이 세미나에 앉힙니다. และผมก็นำคนเหล่านี้นะครับมานั่งในงาน One Day Seminar หรือ Success Academy ครับ 제가 가르치려고 하지 않았습니다. ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะสอนเขานะครับ 저는 네트워크 마케팅 해본 경험이 없어요. ผมไม่มีประสบการณ์ทำเน็ตเวิร์กมาก่อน 내가 처음에 와서 여기서 듣고 이해를 했으니까 그분들을 계속 이런 세미나에 안내를 했습니다. นะครับผมเคยมานั่งงานสัมมนาอย่างนี้และผมเข้าใจ ผมก็เลยแนะนำให้เขามานั่งในงานสัมมนาแบบนี้ครับ 그분들에게 그리고 우리 한 달에 한 명씩만 이 석세스 세미나에 안내하자라고 우리 같이 약속을 했습니다. นะครับเราก็เคยมีสัญญากันไว้นะครับว่า1 เดือนจะต้องพาคนมางาน Success Academy ให้ได้1 คนครับ 제품을 써본 사람들에게 제품을 써봤기 때문에 속도가 빠르게 진행됐어요. นะครับเนื่องจากคนเหล่านี้เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้ว ดังนั้นความเร็วมันเลยเร็วครับ 자, 이게 3년 만에 받은 소득이 연봉 1억 리더스 클럽이 된 겁니다. 월천이 된 겁니다. นะครับรายได้นะครับจากการทำ3 ปีนะครับสามารถได้มากกว่า3 ล้านบาทเป็น Leader Club ได้ครับ 3년 동안 열심히 기초를 잘 다지고 고객들과 사업자들의 신뢰 쌓기를 했습니다. นะครับตลอด3 ปีตรงนี้นะครับผมพยายามสร้างรากฐานให้ดีนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกับลูกค้าและนักธุรกิจครับ 그리고 다 반대했는데 내 말을 믿고 따라와준 파트너들이 생기기 시작했어요. นะครับถึงแม้เขาจะคัดค้านนะครับแต่ผมก็มีพาร์ทเนอร์ที่ตามและเชื่อและตามผมมาครับ 그들이 고맙잖아요. ผมก็ขอบคุณเขาครับ 그래서 내가 이렇게 이야기했습니다. ผมก็เลยพูดแบบนี้ครับ 너를 반드시 성공시킬게. จะทำให้เธอสำเร็จให้ได้ 호텔 사장처럼 살게 해줄게. ฉันจะให้เธอมีชีวิตแบบเป็นเจ้าของโรงแรมให้ได้ 늘 골프 치고 여행 다니고 돈 걱정 않게 살게 해줄게. จะให้เธอนะมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน สามารถไปตีกอล์ฟไปท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ 나를 믿고 따라준 그들이 했기 때문에 너무 고마워서 저는 그들보다 10배를 더 열심히 했습니다. นะครับเนื่องจากผมรู้สึกขอบคุณนะครับที่เขาเชื่อและตามผมมา ผมก็เลยตั้งใจทำงานมากกว่าพวกเขา10 เท่าครับ 제가 몸으로 행동으로 하는 것을 그들이 보고 배웠습니다. พวกเขานะครับได้เรียนรู้และได้เห็นนะครับจากการที่ผมทำทุกอย่างด้วยร่างกายด้วยตัวของผมเองครับ 그들보다 제품 전달을 더 많이 했습니다. ผมแนะนำผลิตภัณฑ์มากกว่าพวกเขาอีกครับ 그들보다 회원가입을 더 많이 시켰습니다. ผมจับคนสมัครสมาชิกมากกว่าพวกเขาอีกครับ 그들보다 사업자를 더 많이 만들었습니다. ผมสร้างนักธุรกิจเยอะมากกว่าพวกเขาอีกครับ 그러니까 그들이 사업이 쉽겠죠? ดังนั้นพวกเขาก็ทำธุรกิจได้ง่ายใช่ไหมครับ 내 파트너가 사업이 쉬우면 내 사업이 잘 되는 겁니다. ถ้าธุรกิจของพาร์ทเนอร์เราง่าย ธุรกิจของเราก็จะง่ายครับ 그러다 보니까 여러분 얼마나 놀라운 속도가 나는지 한번 보시기 바랍니다. ดังนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันเกิดความน่าตกใจในความเร็วแค่ไหนกันครับ 1억이 되는데 3년이 걸렸지만은 1억에서 2억이 되는데 바로 1년 만에 된 겁니다. นะครับผมใช้เวลา3 ปีนะครับกว่าจะได้3 ล้านบาท แต่จาก3 ล้านบาทเป็น6 ล้านบาทใช้เวลาแค่1 ปีครับ 4년 만에 노예 클럽이 된 거예요. ผมสามารถเข้า Royal Club ได้ภายในแค่เวลา4 ปีครับ 이렇게 되는 이유는 내가 본인에 대해서 파트너보다 더 열심히 했습니다. เหตุผลที่ผมทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรครับ เพราะตัวผมตั้งใจวิ่งมากกว่าพาร์ทเนอร์ครับ 근데 대부분 반대로 합니다. แต่คนส่วนมากจะทำตรงข้ามครับ 파트너가 이런 건 내가 수당만 받으려고 합니다. อยากจะให้พาร์ทเนอร์ทำแล้วเราก็กะจะรับแค่คอมมิชชั่นครับ 그리고 미팅과 강의만 하려고 합니다. แล้วเราก็ตั้งใจแค่จะไปเข้าร่วมประชุมกับไปบรรยายแค่นั้นครับ 제일 잘할 수 있는 사람이 내가 제일 잘할 수 있는데 나는 직접 고객을 만나고 제품을 전달하고 사업자를 발굴하지 않습니다. นะครับจริงๆคนที่ทำได้เก่งที่สุดก็คือเรานะครับแต่ตัวเราเนี่ยกลับไม่ไปหาลูกค้าไม่เอาผลิตภัณฑ์ไปแนะนำไม่ไปค้นหานักธุรกิจเพิ่ม 파트너가 이 사업에 대한 확신이 있어요. 리더인 내가 더 확신이 있어요. คิดว่าพาร์ทเนอร์เนี่ยจะมีความมั่นใจในธุรกิจหรือตัวเรานะครับที่จะมีความมั่นใจในธุรกิจครับ 내가 사업 설명도 더 잘할 수 있잖아요. 파트너보다. เราเนี่ยสามารถอธิบายธุรกิจได้ดีกว่าพาร์ทเนอร์เราไงครับ 내가 제품 설명도 파트너보다 잘할 수 있잖아. เราก็สามารถที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ได้ดีกว่าพาร์ทเนอร์ของเรา 리더인 내가 해야지. ซึ่งงานเหล่านี้เราก็ต้องทำไงครับ 내가 그들에게 약속했잖아요. แล้วเราก็สัญญากับเขาแล้ว 너를 반드시 성공시킬게. ว่าจะทำให้เธอสำเร็จให้ได้
그러니까 속도가 나는 거예요. ดังนั้นก็เลยเกิดความเร็วขึ้นครับ 제가 주저앉아 있지 않고 제가 더 뛰니까 เพราะผ 내 มไม่ได้ 파트너는 안 뛸 수가 없는 거예요. เพราะผมไม่นั่งเฉยๆผมวิ่งพาร์ทเนอร์ยังไงก็ต้องวิ่งด้วยครับ 오케이? 그러니까 여러분 어쩐가 보세요. 얼마나 무서운 속도가 난 거 보세요. เดี๋ยวดูนะครับว่าความเร็วเนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหนครับ 그건 5년 차. ปีที่ 잘못 써졌네요. 5년 차인데. 5 เดี๋ยวดูปีที่ 5 นะครับ 4년 차에 노얄 리더스, 5년 차에 크라운 리더스. ปีที่ 4 เป็นปีที่ 4 นะครับเป็น Royal Leader Royal Cup นะครับ Royal Leader Cup ส่วนปีที่ 5 นะครับเป็น Crown Leader Cup ครับ 제가 애터미 사업 시작했을 때 ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ 아이템이 6개밖에 없었어요. มีสินค้าแค่ 6 อย่างครับ 6개밖에 없었어요. มีแค่ 6 อย่าง 아이 우리의 스폰서들 임페리얼님들은 저보다 3년 먼저 하신 분들이잖아요. แต่สปอนเซอร์หลังจากที่เป็น Imperial เนี่ยเขาเริ่มก่อนผม 3 ปีครับ 그분들은 2개밖에 없었잖아요. เขามีแค่ 2 อย่างเองครับ 아이템이 적어서 애터미 사업 안 되는 거 아니거든요. นี่แปลว่าอะไรครับธุรกิจอะโทมี่มีของน้อยเลยทำไม่ได้ไม่ใช่ครับ 저는 태국이 이제 드디어 되겠구나라는 정말 행복한 지금 기분을 느끼고 있어요. ตอนนี้นะครับผมรู้สึกมีความสุขอย่างมากเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้แหละประเทศไทยจะสามารถที่จะเติบโตได้ครับ 저는 제가 좋아하는 태국이 어떻게 이 애터미 이렇게 조조한가 너무 가슴이 답답했어요. นะครับผมนะครับชอบประเทศไทยมากแล้วผมก็รู้สึกอึดอัดมากว่าทำไมประเทศไทยถึงยังไม่เติบโตสักที 너무 아쉬웠어요. ผมเสียดายมากเลยครับ 그런데 우리 스타마스터 리더들이 네트워크 경험자가 없어 경험자가. นะครับแต่ Star Master หรือ Leader ผู้นำนะครับไม่มีคนที่มีประสบการณ์เน็ตเวิร์กมาเลย 물론 저도 경험은 네트워크 모른다 안 해봤다니까. แน่นอนตัวผมเองก็ไม่มีประสบการณ์ผมไม่เคยทำมาก่อนครับ 그래서 여러분들이 지금 애터미는 다른데 네트워크 차이점이 있다면은 애터미는 제품 사서 소비자에게 전달하면 원금 회수가 돼요. นะครับตอนนี้นะครับจุดที่เราต่างอะโทมี่นะครับต่างกับขายตรงอื่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้านำไปแนะนำต่อไปขายผู้บริโภคแล้ว เราสามารถที่จะได้ทุนคืนครับ 그래서 제품 사서 기본 재고를 갖추고 제품 갖고 뛰는 것을 두려워하지 마세요. ดังนั้นนะครับเราอย่ากลัวนะครับในการที่เราจะเรียนรู้ข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็วิ่งไปพร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ไปแนะนำครับ 근데 제품을 전달하면은 반드시 그 소비자를 잘 가꾸고 인간관계를 잘하면은 아이템이 늘려가고 사람을 소개를 해줘요. ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแลผู้บริโภคของเราตรงนี้นะครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราไปแนะนำแล้วเนี่ยเขายังจะสามารถที่จะแนะนำผู้บริโภค หรือเราสามารถที่จะเพิ่มไอเทมเพิ่มสินค้าให้เขาได้ครับ 즉 빠른 속도로 소비자 확산이 되고 빠른 속도로 사업자 발굴이 돼요. ดังนั้นคือแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราสามารถที่จะขยายฐานผู้บริโภค สามารถที่จะเพิ่มนักธุรกิจได้แบบรวดเร็วครับ 여러분 자신감을 가지셔야 돼요. ทุกคนจะต้องมีความมั่นใจครับ 애터미는 열심히 제품 전달 속에서 사업자를 발굴하고 그 속에서 어떻게 돼요? 큰 조직이 만들어지는 거예요. นะครับในธุรกิจอะโทมี่ของเรานะครับระหว่างที่เราเนี่ยตั้งใจนำสินค้าไปแนะนำต่อนะครับเราจะเกิดการหานักธุรกิจได้ และในกระบวนการตรงนั้น เราก็จะสามารถที่จะสร้างสายงานของเราให้เติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับ 애터미가 초창기에 시작했을 때는 애터미에 대한 가치가 애터미에 대해서 잘 모르기 때문에 초창기 했던 리더들은 고생 많이 했어요. เนื่องจากอะโทมี่ในยุคแรกๆนะครับตอนนั้นคนยังไม่รู้จักคุณค่าของอะโทมี่ลีดเดอร์นะครับหรือผู้นำในยุคแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากครับ 근데 지금 태국 사회는 어떻게 바뀌었냐면요. 애터미가 오랫동안 애터미의 진실과 가치가 이제 알려지기 시작하니까 이제 애터미 좋은 분들이 벌떼처럼 지금 몰려오고 있는 그 시작이 지금부터입니다. นะครับแต่ประเทศอะโทมี่ประเทศไทยของเรานะครับตอนนี้ความคุณค่าของอะโทมี่นะครับเริ่มไปแพร่กระจายมากขึ้นต่อไปนะครับคนดีๆคนเก่งๆก็จะเริ่มเข้ามาครับ 제가 이번에 와서 놀란 게 와, 완전 이제 사업자들 눈빛이 달라졌고 새로 오신 분들이 그레이드가 엄청나게 달라졌습니다. นะครับสิ่งที่ผมมาแล้วผมรู้สึกตกใจงวดนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าสายตาของนักธุรกิจตอนนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน แล้วก็เกรดนะครับของคนที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยต่างไปจากเมื่อก่อนมากครับ 그리고 오늘 승급자들의 스피치를 보고 와
드디어 이제 태국 되겠다. 태국 이제 속도가 나겠다라고 지금 앞에서 법인장님하고 좋아했다니까요. นะครับและพอได้ฟังนะครับคำกล่าวความรู้สึกขึ้นตำแหน่งนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าต่อไปนี้เนี่ยประเทศไทยจะต้องเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ซึ่งผมนะครับตกใจแล้วก็คุยกับท่าน MD ครับ 이제 속도가 날 수밖에 없겠죠. ตอนนี้ยังไงมันก็ต้องไปได้เร็วใช่ไหมครับ 이제 8년 차가 되니까 พอผ่านมา 이 8 ปี 소득이 됐습니다. ก็ได้รายได้เท่านี้ครับ 지금 제 수입은 계속 우상향하고 있습니다. รายได้ของผมนะครับจนถึงตอนนี้ก็มีแต่ขึ้นไปครับ 제가 이때 코로나가 왔습니다. ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่มีโควิดครับ 근데 제 수입은 절대 줄지가 않았어요. แต่ว่ารายได้ของผมไม่ได้ลดลงครับ 이렇게 계속 우상향을 합니다. ขึ้นไปแบบนี้เลยครับ 저는 지금 상한선 갔겠죠? ตอนนี้ผมไปถึงจุดเพดานสูงสุดของรายได้แล้วใช่ไหมครับ 근데 코로나 때 제가 호텔을 계속 했었으면 어땠을까라는 생각을 했습니다. แต่ผมก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าตอนโควิดผมยังทำโรงแรมอยู่ผมจะเป็นยังไง 제가 10년 후에 마치 코로나가 올 줄 알았다는 듯이 호텔 가감히 팔고 애터미를 선택했는데 애터미는 수당이 며칠 코로나 때 더 올라갔습니다. นะครับผมนะครับเหมือนผมกับรู้มาก่อนเลยนะครับว่าอีก10 ปีเนี่ยจะมีวิกฤตการโควิดเกิดขึ้น ผมก็เลยขายโรงแรมแล้วก็เลือกอะโทมี่นะครับแล้วก็ดูสิครับค่าคอมของผมเนี่ยในช่วงแม้กระทั่งช่วงโควิดกลับเพิ่มขึ้นครับ 여러분 이 소득은 이 소득은 누가 가져갔던 돈입니까 과거에? นะครับรายได้เหล่านี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยใครเป็นคนได้เงินเหล่านี้ไปครับ 우리 누구에게 바쳤던 돈이에요? เป็นเงินที่เราไปให้ใครครับ 마트, 백화점, TV 홈쇼핑 대기업 회장들에게 갖다 바쳤던 돈입니다. เงินเหล่านี้นะครับสมัยก่อนนะครับเราเอาไปให้ห้างไปให้ซูเปอร์ไปให้ทีวีโฮมช้อปปิ้งหรือเอาไปให้ประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ครับ 애터미가 없으면 계속 그렇게 살아야 돼요. ถ้าเราไม่มีอะโทมี่เราก็คงต้องใช้ชีวิตแบบนั้นต่อ 내 소비는 계속 주머니에서 돈이 나간 지출로만 나갑니다. การบริโภคของเรานะครับก็คือการที่เงินออกจากกระเป๋าเราออกไปครับ 근데 기존 유통 채널보다 애터미로 오면은 좋고 싸니까 건강해지고 예뻐지고 살림에 도움이 됩니다. นะครับแต่ของเรานะครับการกระจายสินค้าของอะโทมี่เนี่ยมันไม่เหมือนของเมื่อก่อนนะครับของเราดีและถูกเรากินแล้วสุขภาพดีขึ้นสวยขึ้น 그런데 큰 소득까지 되는 겁니다. แต่ว่ายังสามารถทำให้เรามีรายได้ที่เยอะด้วยครับ 여러분들 기존에 여러분들이 유통 채널에서 유통했을 때 모르니까 아직도 그분들은 거기서 유통합니다. นะครับ 거기서 소비합니다. หลายคนนะครับที่ยังไม่รู้จักนะครับกับการกระจายสินค้ายังอยู่กับการกระจายสินค้าแบบเดิมอยู่เขาไม่รู้เขาก็เลยยังบริโภคแบบเดิมครับ 애터미로 오면은 이제는 더 이상 기존 유통 채널로 돌아가면 손해니까 계속 애터미에서 소비를 하게 됩니다. แต่ถ้าเกิดพอเรามารู้จักอะโทมี่นะครับถ้าเรารู้จักอะโทมี่แล้วการที่บริโภคโดยใช้กระบวนการกระจายสินค้าแบบเดิมจะยิ่งขาดทุนก็เลยอยู่ที่อะโทมี่นี่แหละครับ 여러분의 가족과 친구들은 아직도 그쪽 다니고 있는 것은 왜 그럴까요? 몰라서 그렇게 다닙니다. แล้วการที่ครอบครัวหรือเพื่อนของเราเนี่ยยังไปร้านเหล่านั้นอยู่เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้จักครับ 여러분도 애터미를 모를 때는 거기에서 소비했습니다. เพราะตอนที่เรายังไม่รู้จักอะโทมี่เราก็ไปบริโภคที่นั่นเหมือนกัน 여러분 앞으로 이들이 애터미를 알면은 이 애터미로 올까요 안 올까요? คิดว่าต่อไปถ้าเขารู้จักอะโทมี่เขาจะมาหรือไม่มาครับ 바로 이겁니다. ก็ยังไงนี่แหละครับ 그래서 애터미 사업은 여러분들이 선구자입니다. 선구자. ในธุรกิจอะโทมี่นะครับเราเป็นผู้เริ่มต้นก่อนครับ 지금은 좀 애롭습니다. ตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยลำบาก 예, 남들보다 내가 앞서 있기 때문에. เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นคนที่ต้องก้าวไปข้างหน้าก่อนคนอื่นครับ 그러니까 주변에 사람이 없습니다. แล้วคนรอบข้างเราก็ไม่มี 그거는 우리가 잘못돼서가 아니라 내가 남들보다 앞서 있기 때문에 그런 겁니다. ไม่ได้แปลว่าเราทำผิดนะครับแต่แปลว่าเพราะเราเนี่ยก้าวไปก่อนคนอื่นครับ 기존 유통의 채널에서 소비했던 사람들은 반드시 애터미로 올 수밖에 없다는 믿음과 확신 그걸 가지고 있으면 여러분들은 애터미에 성공할 수밖에 없습니다. ถ้าเรานะครับมีความเชื่อแล้วก็มีความมั่นใจว่าคนที่เคยชินกับระบบแบบเดิมเนี่ยยังไงเขาจะต้องย้ายมาอะโทมี่ให้ได้ ถ้าเชื่อแบบนี้และมั่นใจแบบนี้ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ 저는 저와 함께 초창기했던 파트너들은 다 성공을 했습니다. พาร์ทเนอร์ที่อยู่กับผมตั้งแต่แรกตอนนี้ประสบความสำเร็จทุก 너를 คนครับ 성공시킬게 약속을 지켰습니다. แล้วผมก็ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะทำให้เธอสำเร็จได้ 저와 ครับ 같은 크라운 클럽, 노예 클럽은 다
제가 초창기에 소개했던 사람들입니다. นะครับคนพาร์ทเนอร์ของผมที่ทำกับผมตั้งแต่แรกตอนนี้เป็น Cloud Leader Club Royal Leader Club กันหมดแล้วครับ 지금 리더스 클럽 이상이 80명입니다. มีคนที่เป็น Leader Club สูงกว่า Leader Club มากกว่า 80 คนครับ 나만 성공하는 게 아니고 집단이 성공하는 일입니다. งานนี้นะครับเป็นงานที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวแต่เป็นการประสบความสำเร็จแบบกลุ่มครับ 여러분의 가족과 친구들을 다 성공시킬 수 있는 일이에요. เป็นงานที่ทำให้ครอบครัวและเพื่อนของเราประสบความสำเร็จได้ครับ 제 파트너만 성공했을까요? 저에게 정보를 줬던 우리 버스 기사님은 어떻게 됐을까요? คิดว่ามีแค่พาร์ทเนอร์ของผมที่สำเร็จหรือเปล่าครับ แล้วคนขับรถบัสที่แนะนำให้ผมเนี่ยคิดว่าเขาเป็นยังไงครับ 연봉 4억 이상의 크라운 클럽이에요. เขาเป็น Cloud Leader Club นะครับที่มีรายได้มากกว่า 12 ล้านบาทต่อปีครับ 제2에 있는 스폰서님들이 초등학교만 나오신 분이 4분이나 계세요. 초등학교만 나오신 분. สปอนเซอร์ด้านบนของผมนะครับมีมากกว่ามี4คนนะครับที่จบแค่ประถมครับ 저는 그분들을 모르는 사이였어요. นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้รู้จักเขานะครับ 근데 그분들 다 그분들 밑에 내가 태어났잖아요. แต่ว่าตัวผมเนี่ยเกิดข้างล่างเขาไงครับ 내가 한 건 그분들에게 다 인정해 주잖아요. สิ่งที่ผมทำเนี่ยขึ้นไปส่งผลไปถึงเขาครับ 그 초등학교 나온 4분이 다 연봉 4억 이상이 됐어요. 나갑- 크라운 클럽이. 4 ท่านตรงนั้นนะครับที่เป็นที่4ท่านตรงนั้นเนี่ยที่จบแค่ประถมตอนนี้เป็น Cloud Leader Club ที่มีรายได้มากกว่า 12 ล้านบาทต่อปีครับ 이렇게 집단이 성공은 멋진 일인 거예요. นะครับงานที่ทำให้ผู้ประสบความสำเร็จเกิดความสำเร็จแบบรวมได้เนี่ยแบบกลุ่มได้ถือเป็นงานที่สวยงามมากครับ 저에게는 사랑하는 두 딸이 있습니다. ผมมีลูกสาวที่รักอยู่2 คนครับ 큰 딸은 미국에서 공부하고 미국에서 직장 생활하고 있었어요. ลูกสาวคนโตเนี่ยเรียนที่อเมริกาแล้วก็ทำงานอยู่ที่อเมริกา 그 딸을 데려다가 애터미를 하게 합니다. แต่ว่าผมก็ไปทำให้เขาทำอะโทมี 요즘에 자식들이 부모 말 듣습니까? 안 듣죠? นะครับตอนนี้คิดว่าลูกเนี่ยเจอพ่อแม่เนี่ยเขาจะใช้ยังไงครับ 근데 제 딸이 똑똑해 가지고 애터미를 선택하더라고요. แต่ว่าถ้าพ่อพูดเนี่ยไม่ฟังแต่ลูกสาวของผมเนี่ยฉลาดเขาเลยเลือกอะโทมีครับ 이번에 리더스 클럽이 지난달에 됐습니다. ในงวดนี้นะครับ 3년 만에. สัปดาห์ในเดือนที่แล้วนะครับเขาเข้า Leader Club ได้ภายใน 3 ปีครับ 내 딸은 이제 40살이 되기 전에 돈의 게임을 끝내는 거예요. ลูกสาวของผมนะครับจบสามารถเอาชนะเกมของเงินได้ตั้งแต่ก่อนอายุ 40 ครับ 지가 살고 싶은 삶을 제대로 된 삶을 사는 거예요. เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตที่เขาต้องการได้ครับ 자, 내 자녀에게도 권할 수 없는 일을 여러분에게 권하는 일이 아닙니다. งานนะครับที่เราไม่สามารถที่จะแนะนำให้ลูกของเราได้ เราก็ไม่สามารถเอาไปแนะนำคนอื่นได้ครับ 자신 있게 여러분들 선택하십시오. ขอให้เราเลือกอย่างมั่นใจครับ 자, 제가 애터미 사업할 때 가장 힘들었던 건 뭐냐면 골프를 못 치는 게 제일 힘들었어요. สิ่งที่ผมทำอะโทมี่แล้วผมรู้สึกยากลำบากมากที่สุดสำหรับผมก็คือ ผมไม่สามารถไปตีกอล์ฟได้ครับ 그래서 내 애터미에서 성공해서 반드시 애터미의 성공자들 모임에 골프를 만들겠다고 다짐했어요. ผมก็ได้สัญญากับตัวเองนะครับว่าถ้าผมประสบความสำเร็จในอะโทมี่เมื่อไหร่ผมจะมีการรวบรวมผู้ประสบความสำเร็จอะโทมี่แล้วไปตีกอล์ฟกันครับ 5년 만에 성공해서 스폰서 파트너 골프 애터미 모임을 만들었어요. นะครับพอผ่านไป 5 ปีผมประสบความสำเร็จนะครับผมรวบรวมทั้งสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์สร้างการรวมกลุ่มไปตีกอล์ฟด้วยกันครับ 그분들은 골프치를 한 번도 잡아본 적이 없어요. พวกเขานะครับไม่เคยจับไม้กอล์ฟเลยแม้แต่ครั้งเดียว 제가 지난 이번 주 월요일 화요일 날 수요일 날 태국 들어왔는데 월요일 화요일 날 찍은 사진입니다. นะครับผมมาประเทศไทยวันพุธนะครับแต่วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยผมถ่ายรูป 스폰서 วันนี้แหละครับ 파트너과 함께 ถ่ายพร้อมกับสปอนเซอร์กับพาร์ท 여기는 เนอร์ 임페리얼 두 분이 계십니다. ในนี้มีอิมพีเรียล2ท่านนะครับ 골프를 즐깁니다. ตอนนี้สนุกกับกอล์ฟครับ 내 파트너가 약속을 했습니다. 너 호텔처럼 호텔 사장처럼 살게 해줄게 애터미에서. ผมก็เคยสัญญาอย่างที่บอกไปนะครับผมสัญญากับพาร์ทเนอร์ว่าฉันจะทำให้เธอมีชีวิตเหมือนเจ้าของโรงแรม 사업이 바쁘다 보니까 매달 한 달 한 번씩 1박 2일로 골프 치고 맛있는 거 먹고 즐기고 쉬고 옵니다. นะครับตอนนี้นะครับของเรานะครับรวมตัวกันเดือนละ1 ครั้งนะครับ2 วัน 1 คืนมารวมตัวกันตีกอล์ฟแล้วก็กินของอร่อยกันครับ 그리고 제가 추운 겨울에는 한국이 추우니까 항상 동남아에서 골프를 치고 놀았습니다. นะครับแล้วก็ที่เกาหลีนะครับพอหน้าหนาวมันหนาวมาก ผมก็เลยมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละครับ 지난번에는 인도네시아 반둥을 갔습니다. งวดที่แล้วนะครับไปที่บันดุงที่อินโดนีเซียครับ 가운데 마스크 쓰신 분이 누구시냐면 이도고 임페리얼. คนที่ใส่มาสก์นะครับใส่หน้ากากตรงกลางก็คือคนอิมพีเรียลมาสเตอร์ลีด็อกอูครับ
좌우에 내 파트너들. ที่เหลือซ้ายขวาก็เป็นพาร์ทเนอร์ครับ 근데 작년에는 올 1월 달에는 여기 어딜까요? แล้วก็เดือนมกราของปีนี้คิดว่าที่นี่ที่ไหนครับ 칸차나부리. กาญจนบุรี 또 가운데 이도구 임페리얼 있네요. ตรงกลางก็มี Imperial Master อิริเดียอูนะครับ 또 파트너들. แล้วก็พาร์ทเนอร์ครับ 저는 파트너들 약속을 지켰습니다. ผมรักษาสัญญากับพาร์ทเนอร์ไว้ครับ 부자 되게 해주고 ทำให้เขาเป็นคนรวย 호텔 사장처럼 여유 있는 삶을 살게 해주는 ทำให้เขามีชีวิตที่สะดวกสบายราวกับเป็นเจ้าของโรงแรม 정말 멋진 사업입니다. เป็นธุรกิจที่สวยงามมากครับ 내년 1월 달에도 또 옵니다. และเดี๋ยวปีหน้ามกราผมก็จะมาอีกครับ 어디로요? 칸차나부리로. ที่ไหนครับ กาญจนบุรี 그때 1월 달에 석세스 할 때는 또 여기 올 겁니다. และตอนที่มกราตอนมีซักเซสผมก็จะมาที่นี่ด้วยเหมือนกันครับ 이도구 임페리얼과 같이. มาพร้อมกับ Imperial Master Lee Dok U ครับ 자, 여러분, 이제 태국 우리 한번 멋지게 한번 날아봅시다. นะครับของเรานะครับตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับในประเทศไทยบินไปอย่างสวยงามด้วยกันครับ 이제 본격적으로 사업할 때입니다. ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่จะทำธุรกิจอย่างจริงจังแล้วครับ 저는 태국이 3년 안에 지금의 7, 8배는 할 거라고 봅니다. ผมคิดว่าอีก 3 ปีนะครับประเทศไทยเนี่ยสามารถเติบโตได้กว่าตอนนี้ 7-8 เท่าได้ครับ 매년 더블씩 성장할 거라고 생각합니다. และผมก็คิดว่าแต่ละปีก็จะเติบโตขึ้นแบบ 2 เท่าดับเบิลครับ 여러분들이 성공할 수 있도록 저희들도 적극적으로 돕도록 하겠습니다. ตัวพวกเราเองนะครับก็จะช่วยอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ 여러분, 애터미를 통해서 여러분 모두 다 균형 잡힌 삶, 풍요로운 삶을 살게 사시는 그런 멋진 성공자가 되시길 바라면서 오늘 마치겠습니다. นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเป็นผู้ประสบความสำเร็จที่สวยงามนะครับมีชีวิตที่สะดวกสบายมีชีวิตที่มีสมดุลผ่านอะโตมี่ครับ 코쿤캅. ขอบคุณครับ